ยไหมคนที่คุณเล่าเรื่องสำคัญให้ฟังเป็นคนแรกเนี่ยมักจะเอาเรื่องของคุณน่ะไปพูดต่อแล้วทำไมเขาถึงทำอย่างนั้นแล้วเพื่อนที่ไว้ใจเนี่ยมักเป็นคนที่ร้ายที่สุดกับเราจริงๆหรือเปล่าจริงๆมันมีงานวิจัยรองรับด้วยนะคะว่าทำไมคนที่ใกล้ตัวเราเนี่ยถึงเป็นคนที่น่ากลัวที่สุดและมักจะเป็นคนหักหลังเราง่ายที่สุดโรเบิร์ตกรีนนะคะได้เขียนเอาไว้ในหนังสือเล่มนี้นะคะ Never put too much trust in friends Learn how to use enemy เพื่อนที่ดูปลอดภัยจริงๆแล้วเนี่ยมันคือระเบิดเวลาที่เรากอดเอาไว้เองรอจังหวะเวลาระเบิดใส่หน้าเราในวันที่ผลประโยชน์มันชนกันจากงานวิจัย The Unkindest Cause of All นะคะศึกษาคน900คนนะคะพบว่าการหักหลังที่เกิดขึ้นบ่อยที่สุดในคนใกล้ตัวเนี่ยมักเกิดขึ้นจากคู่รักนะคะ 30% รองลงมาเนี่ยเป็นเพื่อนสนิท 27% นะคะแล้วก็ญาติหรือคนใกล้ชิดเนี่ยอีก 18% นั่นแปลว่าโอกาสที่เราจะถูกเพื่อนหักหลังเนี่ยมีมากถึง1 ใน 3เลยทีเดียวสรุปคือเพื่อนน่ากลัวมากกว่าที่เราคิดทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าเหตุผลที่เราโดนคนใกล้ตัวหักหลังเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรนะคะเหตุผลแรกตามจิตวิทยาเลยนะคะก็คือเพื่อนเนี่ยจะเป็นคนแรกๆที่รู้จุดอ่อนของเราได้ลึกที่สุดเขารู้ว่าคุณน่ะจะเจ็บกับคำไหนแพ้อะไรกลัวอะไรนั่นแปลว่าเขากุมความลับหมัดเด็ดของเราเวลาเขาจะทำร้ายเราเนี่ยเขาก็ใช้แค่พวกนี้ออกมาเท่านั้น2นะคะเพื่อนคาดหวังจากเรามากกว่าคนอื่นๆความคาดหวังมากเนี่ยมันก็จะส่งผลมาด้วยความผิดหวังมากเกลียดง่ายเพื่อนบางคนเนี่ยรู้สึกเป็นเจ้าของเราแบบไม่รู้ตัวพอเราทำอะไรที่ไม่ได้ดั่งใจเขาหรือเขาไม่ชอบเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้พูดออกมาตรงๆแต่เขาอาจจะสะสมแล้วก็ระเบิดทีเดียวหนังสือของโรเบิร์ตกรีนนะคะเขียนไว้ว่าเพื่อนอิจฉาได้ง่ายกว่าเพราะความสนิทเนี่ยมันเป็นเหมือนกระจกถ้าเราทำได้ดีเขาเหมือนถูกบังคับให้มองชีวิตตัวเองไปด้วยแล้วคนที่รับไม่ได้ก็เริ่มจะใช้อาวุธทางอารมณ์เช่นพูดแสะทำให้เรารู้สึกผิดทางอารมณ์หายไปตอนที่เราประสบความสำเร็จนินทาเราแบบ passive aggressive แล้วก็เอาความลับเราไปปล่อยให้เพื่อนคนอื่นเองสิ่งพวกนี้เนี่ยมันก็เกิดจากเรื่องเล็กๆแล้วก็ค่อยๆกลายเป็นเรื่องที่สะสมใหญ่กองโตขึ้นนะคะจนวันหนึ่งเนี่ยมันกลายเป็นการหักหลังแบบเต็มรูปแบบนี้แล้วทำไมศัตรูนะคะถึงน่ากลัวน้อยกว่าเพื่อนในหนังสือเล่มแรกเนี่ยโรเบิร์ตกรีนเขาบอกไว้ว่าศัตรูเนี่ยภักดีมากกว่าเพื่อนทีนี้เนี่ยเรามาดูด้านตรงข้ามกันบ้างนะคะว่าทำไมศัตรูถึงน่ากลัวน้อยกว่าเพื่อนนะคะศัตรูเนี่ยมักจะใช้เหตุผลในการไม่ชอบเราหรือเกลียดเราหรือเข้ามาทำร้ายเราแต่ว่าเพื่อนเนี่ยมักจะใช้อารมณ์อย่างเช่นการที่เราทำอะไรไม่ถูกใจเขาหรือว่าการที่เราเผลอทำตัวไม่น่ารักละกันใส่เพื่อนเนี่ยแล้วเราก็ไม่สามารถรู้ได้เลยว่าเพื่อนคนนั้นเนี่ยเขาอาจจะเก็บอารมณ์ตรงนั้นเนี่ยไว้รอเวลาที่เราเบิดใส่เราวันหนึ่งก็ได้นะคะเพราะงั้นการโดนเพื่อนทำร้ายเนี่ยมักจะเจ็บกว่าแรงกว่าแล้วก็มาในรูปแบบที่คาดไม่ถึงกว่ามากๆเลยสิ่งที่คนส่วนใหญ่มักเข้าใจผิดคือถ้าเราโดนเพื่อนทรยศเนี่ยเรามักจะเลือกโทษตัวเองก่อนแต่จริงๆแล้วมันก็ไม่จริงเสมอไปนะคะเพราะว่ามนุษย์ทุกคนเนี่ยมันมีด้านมืดมันมีความอิจฉามันมีวันที่จังหวะความสนิทเนี่ยมันกลายเป็นสนามอารมณ์เราไม่ได้เลือกเพื่อนผิดนะคะแต่ว่าเราอาจจะเป็นคนที่ไว้ใจคนง่ายเกินไปหรือไว้ใจคนเร็วเกินไปนั่นเองทีนี้เรามาดูวิธีว่าเราจะสังเกตได้ไงว่าเพื่อนไม่จริงคือคนไหนนะคะหรือจะมีพฤติกรรมแบบไหนบ้างนะคะข้อแรกเลยเนี่ยก็คือให้เราสังเกตตอนที่เราได้ดีเพื่อนแท้เนี่ยจะดีใจกับเราแบบจริงใจส่วนคนที่อิจฉาเนี่ยจะนิ่งเฉยเปลี่ยนเรื่องหรือชมแบบมีหนามอาจจะชมแบบทีเล่นทีจริงให้เราคิดว่าเอ๊ะหรอเพราะฉะนั้นนะคะอย่าดูเพื่อนตอนที่เราล้มนะคะให้ดูเพื่อนตอนที่เราขึ้นหรือว่าได้ดีต่างหากข้อต่อมานะคะก็คือสังเกตตอนที่เราไม่มีประโยชน์ให้เอาไปใช้ถ้าเราไม่มีประโยชน์สำหรับเขาไม่มีอะไรเลยแล้วเราแบบติดต่อเขาไปหรือว่าคุยอะไรเงี้ยมันสังเกตได้ง่ายเลยว่าเขาอาจจะถอยห่างแล้วก็อาจจะไม่ค่อยอยากคุยกับเราเท่าไหร่เพราะว่าเราไม่มีอะไรให้เขาเลยแต่อย่างนั้นเนี่ยเราก็คิดว่ามันคอนเนคชั่นมากกว่าเนาะมันอาจจะไม่ใช่เพื่อนจริงก็ได้สุดท้ายนะคะเพื่อนไม่ได้ร้ายค่ะแต่ความสนิทต่างหากที่ทำให้เราคิดไม่ถึงแล้วก็เจ็บลึกได้มากที่สุดตอนนี้ให้ถามตัวเองง่ายๆนะคะว่ามีใครบ้างที่รู้เรื่องของเรามากที่สุดสุดท้ายนะคะในหนังสือเนี่ยเขาก็ยังจะบอกอีกว่าถ้าศัตรูคนไหนกลายมาเป็นเพื่อนเนี่ยเขาจะเป็นเพื่อนที่ดีมากกว่าเพื่อนของเราที่เป็นเพื่อนสนิทมาตั้งแต่แรกอันนี้เนี่ยถ้าใครเคยเจอกับตัวแล้วหรืออะไรเงี้ยลองแชร์ไว้ที่คอมเมนต์บ้างนะคะเราอยากรู้